ำเอาแก๊ง3 นิ้วในฮ่องกงขนหัวลุกขึ้นมาเลยล่ะค่ะเมื่อสภานิติบัญญัติฮ่องกงมีมติเอกฉันท์ผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ที่กำหนดการลงโทษเข้มงวดเช่นคดีกบฏอาจถูกจำคุกตลอดชีวิตและถ้าขโมยความลับของรัฐบาลมีโทษจำคุกสูงสุดถึง20 ปีโดยเตรียมบังคับใช้ตั้งแต่วันที่23 มีนาคมนี้เป็นต้นไปด้านสหประชาชาติสหรัฐและอังกฤษออกมาเคลื่อนไหวดิ้นกันเป็นแถวๆพากันประณามกฎหมายนี้ว่าผ่านกระบวนการรับรองอย่างรวดเร็วได้อย่างไรแม้ว่าจะมีเสียงเตือนจากตะวันตกว่ากฎหมายดังกล่าวอาจเป็นการจำกัดเสรีภาพในฮ่องกงก็ตามนายวอลเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวในคำแถลงว่าเป็นเรื่องน่าตกใจที่การออกกฎหมายถูกส่งผ่านสภานิติบัญญัติอย่างเร่งรีบแม้จะมีข้อกังวลร้ายแรงเกี่ยวกับความไม่สอดคล้องของบทบัญญัติหลายข้อกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศคำแถลงของเขาเตือนว่าบทบัญญัติที่กำหนดบทลงโทษฐานความผิดอาชญากรรมใน5 หมวดหมู่ได้แก่การกบฏการก่อจลาจลการขโมยความลับของรัฐและการจลกรรมการก่อวินาศกรรมที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติและการแทรกแซงจากภายนอกได้มีการกำหนดไว้อย่างกว้างๆและคลุมเครืออาจนำไปสู่การนำกฎหมายไปใช้ในทางที่ผิดและโดยพลการต่อการกระทำต่างๆที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศซึ่งรวมถึงเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบที่อาจพุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เห็นต่างไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักวิจัยผู้มีบทบาทภาคประชาสังคมและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเขาชี้ว่าบทบัญญัติเรื่องการแทรกแซงจากภายนอกและคำจำกัดความกว้างๆของคำว่ากองกำลังภายนอกมีความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบที่น่าหวาดกลัวเพิ่มขึ้นต่อการมีส่วนร่วมของนักปกป้องสิทธิ์กับหน่วยงานด้านสิทธิ์ของสหประชาชาติและทิ้งท้ายว่าการที่กฎหมายสำคัญซึ่งมีผลกระทบสำคัญต่อสิทธิมนุษยชนดังกล่าวผ่านมติโดยไม่มีกระบวนการพิจารณาอย่างรอบคอบและการหารืออย่างจริงจังถือเป็นการก้าวถอยหลังสำหรับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในฮ่องกงส่วนสหรัฐนี่เล่นใหญ่กว่าใครเพื่อนออกมาแสดงความตื่นตระหนกเกี่ยวกับการผ่านกฎหมายฉบับนี้เช่นกันโดยมองว่าเสรีภาพจะถูกจำกัดนายเวแดนปาเทลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารว่าสหรัฐเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะเร่งทำให้สังคมที่ครั้งหนึ่งของฮ่องกงเคยเป็นแบบเปิดกว้างต้องปิดตัวลงและรู้สึกตื่นตระหนกกับการกวาดล้างและบทบัญญัติที่กำหนดไว้อย่างคลุมเครือด้านนายเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษกล่าวว่ากฎหมายดังกล่าวจะทำลายสิทธิและเสรีภาพในฮ่องกงและมีผลกระทบในวงกว้างต่อหลักนิติธรรมและความเป็นอิสระของสถาบันต่างๆอีกทั้งคำจำกัดความกว้างๆของความมั่นคงของชาติและการแทรกแซงจากภายนอกจะทำให้ผู้ที่อาศัยทำงานและทำธุรกิจในฮ่องกงลำบากมากขึ้นตามไปด้วยฟังดูแล้วก็คล้ายๆบ้านเราเลยนะคะที่จะมีคนบางกลุ่มเดือดร้อนกับกฎหมายบ้านเมืองเช่นกฎหมายมาตรา112ทั้งที่คนส่วนใหญ่ของประเทศที่เขาทำมาหากินใช้ชีวิตอย่างปกติไม่มีใครเลยที่ต้องเดือดร้อนกับกฎหมายฉบับนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ